หลายคนคิดว่าต้นไม้ในบ้านเป็นแค่ของแต่งบ้านสวยๆวางไว้แล้วบ้านดูสดชื่นมุมถ่ายรูปก็ดีแถมบางต้นยังดูไม่มีพิษไม่มีภัยเลยแต่สำหรับบ้านที่มีแมวโดยเฉพาะแมวที่ชอบดมชอบเขี่ยชอบกัดใบไม้เล่นต้นไม้บางชนิดอาจไม่ได้น่ารักอย่างที่เราคิดนะคะบางต้นทำให้แค่ปากแสบน้ำลายไหลหรืออาเจียนแต่บางต้นอันตรายกว่านั้นมากจนกระทบไตหัวใจตับหรือระบบประสาทได้เลยวันนี้เราจะพามาดู7พืชอันตรายกับแมวที่หลายบ้านอาจยังวางไว้โดยไม่รู้ตัวถ้าบ้านคุณมีน้องแมวและมีต้นไม้ในบ้านหรือหน้าบ้านคลิปนี้อยากให้ดูให้จบนะคะก่อนเริ่มขอเตือนไว้ก่อนนิดนึงค่ะคลิปนี้ใช้เพื่อให้ความรู้และช่วยให้เจ้าของสังเกตความเสี่ยงได้เร็วขึ้นแต่ไม่ได้ใช้แทนคำแนะนำจากสัตวแพทย์นะคะถ้าสงสัยว่าแมวกินพืชมีพิษเข้าไปโดยเฉพาะพืชที่อันตรายมากอย่างลิลลี่ปรงหรือชวนชมให้รีบติดต่อสัตวแพทย์ทันทีอย่ารอดูอาการนานเกินไปค่ะข้อแรกลิลลี่อันนี้สำคัญมากค่ะและเป็นต้นที่อยากให้บ้านที่มีแมวระวังเป็นพิเศษเพราะลิลลี่บางชนิดอันตรายกับแมวมากแม้จะกินเข้าไปเพียงเล็กน้อยก็ตามปัญหาคือลิลลี่เป็นดอกไม้ที่คนชอบเอามาจัดแจกันมากดูหอมดูสะอาดดูสวยเหมือนเป็นของตกแต่งบ้านปกติเลยแต่สำหรับแมวมันอาจเป็นความเสี่ยงที่รุนแรงมากแมวอาจไปกัดกลีบดมเกสรเลียละอองเกสรที่ติดขนหรือแม้แต่น้ำในแจกันก็ไม่ควรเสี่ยงค่ะอาการที่ควรสังเกตเช่นอาเจียนซึมเบื่ออาหารน้ำลายไหลหรือเริ่มดูไม่เหมือนเดิมและที่น่ากลัวคือลิลลี่บางชนิดอาจทำให้ไตของแมวเสียหายได้เพราะฉะนั้นถ้าบ้านมีแมววิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือไม่เอาลิลลี่เข้าบ้านเลยค่ะไม่ใช่วางสูงแล้วจบเพราะแมวหลายตัวปีนเก่งกว่าที่เราคิดแบบที่เขาอาจจะบอกว่าหนูไม่ได้ซนหนูแค่สำรวจบ้านตัวเองเฉยๆแต่การสำรวจครั้งเดียวอาจเสี่ยงมากจริงๆนะคะข้อที่2ปรงญี่ปุ่นหรือเซโก้ปาล์มต้นนี้หลายบ้านอาจมีไว้แต่งสวนแต่งหน้าบ้านหรือวางเป็นไม้ประดับเพราะรูปทรงสวยดูแข็งแรงและดูเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วปรงญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในพืชที่อันตรายกับสัตว์เลี้ยงมากค่ะส่วนที่น่ากังวลคือเมล็ดและส่วนต่างๆของต้นที่มีสารพิษกลุ่มไซคาซินถ้าแมวกินเข้าไปอาจทำให้อาเจียนท้องเสียซึมเดินเซชักหรือในเคสรุนแรงอาจกระทบตับได้ต้นนี้น่ากลัวตรงที่เจ้าของบางคนอาจไม่รู้ว่าเป็นปรงเห็นเป็นแค่ไม้ประดับใบแข็งๆแล้วปล่อยไว้ในบริเวณที่แมวเดินเล่นแต่ถ้าน้องแมวเป็นสายกัดสายแทะหรือชอบเล่นกับเมล็ดที่ตกพื้นอันนี้ไม่ควรเสี่ยงเลยนะคะถ้าบ้านมีปรงและมีแมวที่ออกไปบริเวณนั้นได้วิธีที่ดีกว่าคือแยกพื้นที่ให้ชัดหรือถ้าทำได้เลี่ยงปลูกในบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงจะปลอดภัยกว่าเพราะบางความเสี่ยงเราไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดก่อนแล้วค่อยแก้ค่ะข้อที่3ชวนชมหรืออะดีเนียมชวนชมเป็นต้นไม้ที่คนไทยคุ้นมากค่ะดอกสวยเลี้ยงง่ายวางหน้าบ้านแล้วดูสดใสหลายบ้านมีมาตั้งนานจนไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นปัญหาแต่ชวนชมมีน้ำยางและมีสารที่อาจกระทบการทำงานของหัวใจได้ถ้าแมวกินหรือกัดเข้าไปอาจมีอาการน้ำลายไหลอาเจียนท้องเสียซึมอ่อนแรงหรือหัวใจเต้นผิดปกติได้สิ่งที่อยากให้ระวังคือแมวไม่ได้ต้องตั้งใจกินต้นไม้เสมอไปนะคะบางทีเขาแค่กัดเล่นเขี่ยกระถางหรือเลียยางที่ติดตามปากหรือตามขนในมุมของเราอาจดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ในมุมของร่างกายแมวมันอาจเป็นสารที่เขารับไม่ไหวถ้าที่บ้านมีชวนชมแนะนำให้วางในจุดที่แมวเข้าไม่ถึงจริงๆและถ้าเห็นว่าใบกิ่งหรือดอกถูกกัดอย่าคิดว่าเดี๋ยวก็คงหายเองให้รีบเช็คว่าน้องมีอาการผิดปกติไหมและติดต่อสัตวแพทย์เพื่อความปลอดภัยค่ะข้อที่4พลูด่างต้นนี้เป็นไม้ยอดฮิตมากค่ะปลูกง่ายโตไววางในบ้านแล้วดูเขียวสวยแถมหลายคนชอบเอาไว้ในห้องนั่งเล่นห้องทำงานหรือแขวนตามชั้นแต่พลูด่างมีผลึกแคลเซียมออกซาเลตที่เป็นเหมือนเข็มเล็กๆระคายเคืองปากและทางเดินอาหารของแมวได้ถ้าแมวกินหรือกัดใบเข้าไปอาจมีอาการน้ำลายไหลปากบวมแสบปากอาเจียนหรือกลืนลำบาก
ข่าวดีคือโดยทั่วไปพลูด่างมักไม่ใช่กลุ่มที่อันตรายรุนแรงเท่าลิลลี่แต่ก็ไม่ได้แปลว่าปลอดภัยนะคะเพราะสำหรับแมวที่ปากแสบเจ็บหรืออาเจียนมันก็ทรมานมากพอแล้วถ้าแมวที่บ้านชอบกัดใบไม้พลูด่างควรอยู่ในจุดที่แมวไปไม่ถึงจริงๆไม่ใช่แค่น่าจะไม่ถึงเพราะคำว่าไม่ถึงของมนุษย์กับคำว่าไม่ถึงของแมวบางทีมันคนละมาตรฐานกันค่ะข้อที่5สาวน้อยประแป้งหรือดีเฟนบัคเคียต้นนี้ใบใหญ่ลายสวยดูแพงและเป็นไม้ในบ้านที่หลายคนชอบมากแต่สำหรับแมวต้นนี้มีสารระคายเคืองแบบเดียวกับกลุ่มแคลเซียมออกซาเลตเช่นกันค่ะถ้าแมวกัดใบเข้าไปอาจทำให้ปากแสบน้ำลายไหลลิ้นหรือริมฝีปากบวมอาเจียนหรือกินอาหารลำบากบางตัวอาจตกใจมากเพราะอยู่ดีๆปากก็เจ็บทั้งที่เขาแค่กัดใบไม้เล่นลองสังเกตดูนะคะถ้าแมวเข้าใกล้ต้นไม้แล้วหลังจากนั้นเริ่มเลียปากบ่อยๆน้ำลายยืดทำท่าอยากคายอะไรออกหรือเอาอุ้งเท้าเขี่ยปากนี่อาจเป็นสัญญาณว่าปากเขาระคายเคืองอยู่วิธีที่ดีกว่าคืออย่าให้แมวมีโอกาสลองกัดตั้งแต่แรกค่ะเพราะสำหรับแมวบางตัวของที่ห้ามแตะยิ่งดูน่าสนใจเป็นพิเศษเหมือนเขาคิดว่าอันนี้ของหนูหรือเปล่าทำไมวางไว้ให้หนูเห็นทุกวันข้อที่6เดลีหรือพีซลิลลี่หลายคนได้ยินคำว่าลิลลี่แล้วอาจตกใจว่าเดลีอันตรายเหมือนลิลลี่แท้ไหมคำตอบคือเดลีไม่ใช่ลิลลี่แท้แบบกลุ่มที่ทำให้ไตวายรุนแรงในแมวแต่เดลีก็ยังไม่ใช่ต้นไม้ที่ปลอดภัยสำหรับแมวค่ะเดลีมีผลึกแคลเซียมออกซาเลตเช่นกันถ้าแมวกินหรือกัดเข้าไปอาจทำให้ปากแสบน้ำลายไหลอาเจียนกลืนลำบากหรือดูหงุดหงิดเพราะเจ็บปากสิ่งสำคัญคืออย่าให้ชื่อทำให้เราสับสนค่ะลิลลี่แท้บางชนิดคือระดับอันตรายมากกับไตของแมวส่วนเดลีอาจไม่ได้อันตรายแบบเดียวกันแต่ก็ยังทำให้น้องเจ็บปากและป่วยได้ถ้าชอบเดลีมากจริงๆต้องวางให้พ้นแมวแบบจริงจังแต่ถ้าแมวบ้านคุณเป็นสายปีนสายแทะหรือชอบสำรวจทุกมุมการเลือกต้นไม้ที่เพทเซฟกว่าอาจสบายใจกว่าทั้งคนและแมวนะคะข้อที่7ว่านหางจระเข้อันนี้หลายคนอาจแปลกใจค่ะเพราะว่านหางจระเข้สำหรับคนดูเหมือนเป็นพืชสารพัดประโยชน์ใช้ทาผิวใช้ปลูกไว้หน้าบ้านหรือบางบ้านมีไว้เป็นสมุนไพรใกล้ตัวแต่สำหรับแมวว่านหางจระเข้ไม่ใช่ของที่ควรให้กินค่ะส่วนของเจลใสๆอาจดูไม่น่ากลัวแต่บริเวณยางหรือสารบางส่วนในใบมีสารกลุ่มซัปโพนินส์และแอนทราควิโนนส์ที่อาจทำให้แมวอาเจียนท้องเสียเบื่ออาหารซึมหรือสั่นได้อีกอย่างคือแมวบางตัวชอบกัดใบอวบน้ำเพราะมันกรอบและมีน้ำอยู่ข้างในเขาไม่ได้รู้หรอกค่ะว่าต้นไหนกินได้ต้นไหนกินไม่ได้สำหรับเขามันอาจเป็นแค่ของเล่นชิ้นใหม่ในบ้านถ้าที่บ้านปลูกว่านหางจระเข้แนะนำให้ย้ายไปไว้ในพื้นที่ที่แมวเข้าไม่ถึงและถ้าเห็นรอยกัดที่ใบร่วมกับอาการอาเจียนหรือซึมอย่าปล่อยผ่านนะคะมาถึงตรงนี้บางคนอาจเริ่มกังวลว่าแล้วแบบนี้บ้านที่มีแมวต้องไม่มีต้นไม้เลยหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นขนาดนั้นค่ะเราแค่ต้องรู้ว่าต้นไหนควรเลี่ยงต้นไหนควรวางให้พ้นและต้นไหนไม่ควรเอาเข้าบ้านเลยสิ่งที่อยากให้จำง่ายๆคือ 1. ถ้าเป็นลิลลี่แท้และบ้านมีแมวเลี่ยงดีที่สุด 2. ถ้าเป็นโปรงหรือชวนชมอย่าปล่อยให้แมวเข้าถึง 3. ถ้าเป็นไม้ใบยอดฮิตอย่างพลูด่างสาวน้อยประแป้งเดลีหรือว่านหางจระเข้ถึงจะดูไม่รุนแรงเท่าบางต้นแต่ก็ยังทำให้น้องป่วยหรือเจ็บปากได้และถ้าไม่แน่ใจว่าต้นไม้ที่บ้านปลอดภัยไหมอย่าเดาจากหน้าตานะคะเพราะต้นที่ดูสวยดูธรรมดาหรืออยู่ในบ้านเรามานานก็อาจไม่เหมาะกับแมวได้ให้ลองเช็คชื่อวิทยาศาสตร์หรือค้นจากฐานข้อมูลพืชมีพิษของ ASPCA หรือถามสัตวแพทย์จะปลอดภัยที่สุดค่ะถ้าวันหนึ่งคุณเห็นแมวกินต้นไม้แล้วหลังจากนั้นมีอาการอาเจียนน้ำลายไหลซึมเบื่ออาหารเดินเซหายใจแปลกๆหรือดูไม่เหมือนเดิมให้ถ่ายรูปต้นไม้เก็บตัวอย่างใบหรือดอกถ้าทำได้อย่างปลอดภัยแล้วรีบติดต่อสัตวแพทย์อย่าพยายามทำให้อาเจียนเองและอย่าให้ยาเองโดยไม่ถามหมอนะคะสุดท้ายนี้การรักแมวไม่ได้แปลว่าเราต้องรู้ทุกอย่างตั้งแต่แรก
หลายอย่างเจ้าของก็เพิ่งรู้หลังจากเลี้ยงเขาไปแล้วเหมือนกัน แต่พอเรารู้แล้ว เราก็ปรับบ้านให้ปลอดภัยขึ้นได้ทีละนิด เพราะสำหรับเราต้นไม้อาจเป็นของแต่งบ้าน แต่สำหรับแมวตัวหนึ่งมันคือสิ่งที่เขาอาจปีนไปดม ไปกัด ไปเล่น โดยไม่รู้เลยว่ามันอันตราย ถ้าที่บ้านคุณมีต้นไหนในลิสต์นี้อยู่ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือถ้ามีต้นไม้ที่อยากให้ช่วยเช็คว่าเหมาะกับบ้านที่มีแมวไหม ก็คอมเมนต์ชื่อไว้ได้เลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เราจะได้ไม่พลาดเรื่องเล็กๆที่อาจช่วยให้เจ้านายของเราปลอดภัยขึ้น วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ